คุณผู้ชมครับการจากไปอย่างกระทันหันของนักแสดงอาวุโสคุณเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรในวัย 72 ปีล่าสุดลูกสาวก็คือคุณเบสออกมาเปิดเผยผลการชันสูตรแล้วนะครับสาเหตุการเสียชีวิตของคุณพ่อมาจากโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันคุณเบสลูกสาวของคุณไพโรจน์เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวสดบันเทิงนะครับผลการชันสูตรออกมาแล้วคุณพ่อเป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันแล้วคุณเบสก็เล่าว่าคุณพ่อเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนที่โคราชแล้วก็วูบในโรงแรมทางโรงแรมก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อเคยทำบายพาสหัวใจเมื่อ20 ปีที่แล้วก็ใช้ชีวิตแข็งแรงมาตลอดครับแต่ช่วงหลังคุณพ่อก็มีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็ไอนิดหน่อยประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเวลาคุณพ่อพูดเหมือนลิ้นมันจะแข็งก็อาจจะมาจากที่เลือดมันไม่ค่อยไปเลี้ยงสมองแต่ก็ไปหาคุณหมอก็ให้กินยาขยายหลอดเลือดคุณพ่อก็กลับมาเป็นปกติซึ่งตอนนั้นคุณพ่อก็แข็งแรงตอนนี้ทุกคนก็ต้องเข้มแข็งเพราะทุกคนก็เป็นห่วงคุณแม่แล้วต่อมาก็คุณหมอวีครับนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยซึ่งเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมาชิกวุฒิสภาก็โพสต์คลิปให้ความรู้ผ่านทาง TikTok นะครับประเด็นของคุณหมอวีก็คืออาการของโรคหัวใจขาดเลือดจะมีลักษณะคือเจ็บหน้าอกเหงื่อออกที่มือหน้ามืดใจสั่นหายใจไม่ออกเฉียบพลันเอก็ได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันมีอาการที่พวกเราต้องกังวลอยู่ก็คือว่าอาการโรคหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงเนี่ยแล้วทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยอันเนี้ยเป็นเหตุที่ทำให้คนตายเยอะมากแล้วก็ตายฉุกเฉินเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาการอะไรที่จะบอกว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดอันที่1คืออาการที่เจ็บแน่นหน้าอกบางคนเนี่ยจะนึกว่าเป็นกรดไหลย้อนนะถ้าเป็นแน่นแล้วเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับนะครับโดยเฉพาะถ้าแน่นเวลาที่เราเหนื่อยเครียดหรือไปออกกำลังกายมาอันนั้นไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วอาการแน่นนั้นอาจจะมีการร้าวด้านซ้ายอาจจะเป็นที่คอที่กรามหรือที่ไหล่ก็ได้นะครับอาจจะมีอาการเหงื่อออกนะเยอะมีอาการหน้ามืดนะรู้สึกว่าใจสั่นหรือหายใจไม่ออกเฉียบพลันอาการ 4-5 อย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับถ้าเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บเนี่ยนะครับรีบโทร1669ทันทีนะอย่ารอนานนะครับไม่ต้องรอดูอาการนานนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าใครที่เคยตรวจว่าเป็นโรคหัวใจมาก่อนอาการนี้คือหัวใจขาดเลือดแน่นอนนะครับเพราะว่าโรคเนี้ยถ้าเกิดถึงโรงพยาบาลเร็วเนี่ยเขาสวนสายนะครับแล้วก็เอาไอ้ที่อุดหลอดเลือดเนี่ยเอาออกได้มีโอกาสรอดชีวิตได้เยอะเลยนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นคลิปภาพใน TikTok ของคุณเบสลูกสาวคุณไพโรจน์นะครับจะลงคลิปน่ารักระหว่างคุณเบสกับคุณพ่อเสมอเลยเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าจะเป็นร้องเพลงเต้นด้วยกันหนึ่งในคลิปที่มีคนพูดถึงมากที่สุดณขณะนี้ก็คือคลิปร้องเพลงเธอที่รักซึ่งลงคลิปไว้เมื่อปี 2023 เพลงนี้จะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนนะครับฉายเมื่อปี 2519 ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเพจหอภาพยนตร์องค์การมหาชนก็ได้โพสต์คลิปภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ระบุว่าขอร่วมไว้อาลัยจากการจากไปของคุณไพโรจน์สังวริบุตรผู้ที่ฝากผลงานการแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ไทยไว้จำนวนมากมายเราจะปิดท้ายเบรกนี้ด้วยคลิปของคุณไพโรจน์ร้องเพลงกับลูกสาวนะครับเพลงเธอที่รักคลิปลงไว้ตั้งแต่ปี 2023 แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณไพโรจน์ด้วยครับเธอนั้นเป็นแค่เพียงสถิตอยู่ที่การรวมหัดใจเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นเป็นวันที่ฉันจะรักชัวร์เราสนุกสนาน